I gave you my heart. คนว่าเพียมไปแม่งปิวคนได้ท้องเรือ โอ้ยชื่อทำนอนอ่ะไปไม่เลิกอุ้ยอยู่ไกลลิฟต์นู่นเลยอะไปโดนคนเดียวทั้งวันเลยครับวันนี้อะไรครับไม่โดนอีกแล้วนี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงเล็กเอาไปเลยโดนแล้วใหญ่ด้วยเฮียดึงคันปุ๊บเลยอะไรวะทำไมเราตีไม่โดนวะเพียมไปแม่งปิวคนได้ท้องเรือถอยเล่นแล้วครับใหญ่ด้วยยัดเป็ดเลิกเลยเลิกเลยตีก้อนเลยแข่งโป๊กงี้แม่งแข่งโป๊กมีไซส์ตอกเดียวบ้างเนี่ยได้อยู่เดียวเหรอไม่มีคู่มั้ยไม่มีปลาตัวเดียวเลยแหละน้ำแรงต้องช้อนเดียวครึ่งโลได้ครับครึ่งโลได้ครับไม่มีใครไปกับไต่เลยอ่ะเจ้าไปอยู่เงียบกิ๊บมาครับไร้สองครับไต่เลี้ยงไว้ดีกว่าใส่ก็ได้ครับไต่เลี้ยงไว้ครับน้ำเดือดติดคนครับแม่งดูสายพันธุ์เขาดีบอมเนาะโอ้ยไม่น่าถึงชื่อข้ามนอนนะโอ้ยปล่อยพันธุ์แล้วโอ้ยมาเลยครับตีขนครับตีขนอะไรสีเสียดโอ้ยสีขนปากครับตาบอดเปล่าปากอยู่ตาบอดปล่อยวิ่งมากัดไม่โดนแค่ตอนที่สายพันธุ์แม่งดุปึ๊ดตัวไหนเดี๋ยวแม่งเลยทีมไหนนะทีมมาแล้วครับมึงใจครับมึงใจไปไม่เลิกอยู่ไกลลิฟต์นู่นเลยมาแล้วนะขึ้นแล้วนู่นนะไปไม่เลิกเลยใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ข้างหลังนี่รออะไรไม่อยู่แล้วถูกต้องตีไปแล้วเปิดหน้าเราถ่ายก่อนเลยกินเร็วไปเต่าจะพันกูแล้วอุ้ยใหญ่ฝ่ายเลยอ่ะโคตรใหญ่อ่ะโอ้ยโคตรหมึกวะเนี่ยอุ้ยดูหลังดิอุ้ยดูตัวนี่ตะวิงอุ้ยดูตัวนี่แล้วหนวดเดียวอุ้ยดูตัวนี่ดูตัวนี่นะครับดูตัวมันครับอุ้ยเด็ดเป็ดไอ้คือไม่ปิดใส่หน้ามันวะแม่อุ้ยศอกมาแล้วหมึกศอกถ่ายรูปไหมถ่ายอยู่ครับเดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ครับอุ้ยดูครับศอกหมึกศอกมาแล้วครับหมึกศอกเนี่ยครับผมไม่ได้ตกหน้าครับนี่ใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมใหญ่ครับแต่ไม่เล็กนะครับ โอ้ย
เล็กนะครับ คุยเสาวะใช่ไหมเด่นป่ะ ไปเป็นไง ใช่คุยเสา ดูมือกี่ดูมือสมัยสารครับ คุยเสาอ่ะ โอ้โหไหลเด้อไหลครับ ใช่ไหมสายใช่ดิ นี่ครับโอ้ยปอดเต็มตัวอีกครับขาเข็นเปียมาตรงกล้องหน่อยเจ๋วไต่โดนคนเดียวทั้งวันเลยครับวันนี้โอ้โหสุดยอดไปเลยสายอะไรครับไอ้เป้แสมสาร สุดจริงครับหมึกเขาแต่ละตัวเนี่ยไม่ต้องถาม สายเดียวเองเหมือนเจอเพื่อนอ่ะ สวยๆเล สาย ย เดียวไม่ตกคนเดียวพวกเนี่ย เห็นติดดินอย่างนี้น้ำลึกนะครับ กันอ่ะ ครับชมกันต่อครับอะไรครับเนี่ย3 ไม้ 3 ตัวเฮ้ยหลุด วีโอเลยหลุดเลย กดไม้ 3เลยโดนอีกแล้วโอ้โหยอดแก๋วไปเลยเขาเลี้ยงหมึกไว้จริงๆ ไปเลี้ยงหมึกไว้ครับท่านผู้ชมโอ้โหเจอไปเลยเจอไปเลย เดียวกันเลย นี่ก็มี หูไม่หนวกข้างล่างอ่ะ โดนเลยโดนจังเลยครับ เฮ้ยนี่เป็นฝูงเลย ขึ้ เนี่ น ย ฝูงเลยต้องพูดคำเดียวคิดถูกที่ผูกเรือ คำพูดคำจา มันต้องคุยได้ดิมึงแก่ยังคุยได้เลยอ่ะอย่าปากู ยังไงเล้งสัตว์ เอาแม่งเลยเลย เล้ง อย่าขาดนะอย่าขาดนะวางไปเลยเนี่ยเดี๋ยวยกคันนี้วางเดี๋ยวพี่เอ็มอยู่หน้าผมจะวาง ทำไงวะเนี่ยทุบไหมเดี๋ยวทุบแม่งก่อน ล็อกปลาก่อนล็อกปลาก่อน อย่าหลุดพอดี เอาเดี๋ยวแม่งพูด อะไรเนี่ยฝน มันใหญ่ว่ะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอเนี่ยไอปลาอะไรไม่รู้ลองลมลองล้มตู้ยิบหายเลยนะ ที่วอมได้บ่อยๆที่กอไผ่อะจำได้ไหมเล่นไป อ๋อเนี่ยที่บอกเมื่อกี้ไปทำไอ้เนี่ยซูชิ เฮ้ยใส่ไป ไม่ตกน้ำซูชิโคตรอร่อยอ่ะ เลย
นี่ ครับไปลองดู ไปสวยเลยโอ้ยดื้อนะครับตอนนี้โอ้โหมืดตึ๊บเลยครับฟิวครับกลับทันนะครับแย่เลยครับนะครับก็วันนี้ก็จบทริปแล้วนะครับก็นี่ครับไต่เป้แสมสารครับผลงานพอจะได้ครับโอเคครับเจอกันครับคลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับก็ไปจริงครับ I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes